ที่เราเนี่ยยังโดนลดอยู่แค่เบาๆนะรถเขาก็จะเปิดกลับขึ้นไปเลยนะสตาร์ทชาร์จแล้วก็มา132กิโลวัตต์ไฟนี่สว่างดีมากเลยนะครับดูโอ้โหมีการแหวกหลบนะครับการนั่งเบาะหลังรู้สึกว่าโอเคอยู่ค่ะคันนี้สวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go นะคะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Volvo ค่ะ Volvo C40 Recharge นั่นเองนะคะคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจาก Volvo Car Thailand นะคะที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันขอบคุณมากเลยค่ะตัว Volvo C40 เนี่ยนะคะเขาจะมีทั้งหมด2รุ่นนะคะก็คือตัว Single Motor แล้วก็ Twin Motorตัวที่อยู่กับเราวันนี้เนี่ยจะเป็นตัว Single Motor นะคะราคาอยู่ที่ 2,90,000 บาทนะคะสีนี้เนี่ยเรียกว่าสี Silver Dawn นะคะดอนนี่ก็คือแปลว่าแสงแรกของวันนะเป็นแบบแสงแรกของวันสีเงินที่แบบสวยงามมากนะสำหรับตัว Single Motor ตัวนี้เนี่ยเขาจะขับเคลื่อนล้อหลังนะคะและระยะทางที่เขาวิ่งได้เนี่ยตามมาตรฐานของ NEDC เนี่ยจะอยู่ที่590กิโลเมตรแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นตัวลิเธียมไอออนนิกเกิลริชนะคะหรือ NCM ตัวนี้เนี่ยความจุจะอยู่ที่69กิโลวัตต์อเวอร์นะคะและ usable capacity เนี่ยอยู่ที่66กิโลวัตต์อเวอร์สำหรับแบตของเจ้า Single Motor เนี่ยเขาจะสามารถรับการชาร์จเร็วหรือ DC เนี่ยนะคะได้สูงสุดที่150กิโลวัตต์แต่ถ้าเป็นตัว Twin Motor อันนั้นเขาจะรับได้สูงสุดถึง200กิโลวัตต์ค่ะและถ้าเป็นการชาร์จใช้ AC นะคะก็คือหรือชาร์จที่บ้านเนี่ยก็จะรองรับไฟได้ถึง3เฟสนะคะที่11กิโลวัตต์และตัว Single Motor นะคะเขาให้พละกำลังมาที่238แรงม้าแรงบิดสูงสุด420นิวตันเมตรนะคะเขาสามารถทำความเร็วจาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 7.3 วินาทีถ้าเป็นตัว Twin Motor เนี่ยนั้นจะใช้เวลาแค่ 4.7 วินาทีนะคะคันนี้เนี่ยเขาจะลิมิตสปีดไว้นะคะก็คือสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง180กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็ทั้งรุ่น Single แล้วก็ Twin Motor เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันบ้างนะคะดูเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะก็โลโก้ Volvo ชัดเจนเลยนะตัวใหญ่มากแล้วก็มีตัวกล้องอยู่ที่ใต้โลโก้นะคะอยู่ภายในวงกลมสีดำไฟคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะมองไกลๆก็เห็นเลยเป็นแบบค้อนทอแล้วก็เจ้าไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบพิกเซลเทคโนโลยีนะคะตัวล้อนะคะตัวนี้จะเป็นล้อ19นิ้วนะตอนเราเห็นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันล้อเขาใหญ่นะแต่ตามสเปคเนี่ยก็คืออยู่ที่19นิ้วยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็น Pirelli P0 235/50 R19 ค่ะที่กระจกข้างนะคะก็จะมีตัวไฟแล้วก็กล้องอยู่ตรงนี้นะคะคันนี้แฮนเดิลเปิดก็เป็นแบบมาตรฐานคลาสสิกนะคะหลังคาที่ให้มาเนี่ยเป็น Panoramic Glass Roof นะคะแล้วก็ลาดลงมาเป็นแบบคูเป้ด้านหลังเนี่ยมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะด้านหลังทางขวาเนี่ยก็จะมีป้ายเขียนว่า Recharge นะส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของ C40 สำหรับคันนี้เนี่ยช่องชาร์จเนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านหลังซ้ายมือค่ะตรงนี้ทางด้านซ้ายนะคะก็จะมีไฟบอกสถานะนะคะอย่างตอนนี้เป็นสีเขียวกระพริบอยู่เนี่ยก็คือกำลังชาร์จอยู่นะเดี๋ยวจะเปิดช่องเก็บของด้านหลังให้ดูนะคะการเปิดด้านหลังเนี่ยก็สามารถเปิดได้ทั้งรีโมทหรือว่าจะกดเอานะคะตรงนี้หรือจะใช้เท้าก็ได้นะคะอันนี้ที่เก็บของด้านในนะคะก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะคะวันนี้เราก็บรรทุกถุงปูนกันมาอีกแล้วนะคะถุงละ20กิโลด้านหลังนี้บรรทุกมา6ถุงนะคะแล้วก็มีในรถอีก4ถุงรวมกันเป็น200กิโลกรัมแล้วก็มีถุงปูนแล้วเนี่ยก็ยังเก็บกระเป๋าไซส์แครี่ออนได้สบายๆอีก2ใบนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวางตั้งขึ้นมาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเก็บได้นะคะเนี่ยสบายๆเลยเหมือนด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นกระเป๋าไซส์แครี่ออนเนี่ยต่ำๆต้องใส่ได้สัก4ใบนะ
พอพับเบาะผู้โดยสารด้านหลังลงเนี่ยจะเห็นว่าเป็นระนาบเดียวกันนะคะราบเรียบจากโซนที่เก็บของเนี่ยไปเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราเก็บของวางของเนี่ยอันนี้ก็สะดวกแล้วก็เก็บได้เยอะนอกจากนี้ถ้าจะปูฟูกปูอะไรนอนเล่นเนี้ยอันนี้ก็น่าจะนอนได้สบายเลยนะคะอีกหนึ่งกิมมิคที่เขาใส่มาให้นะคะก็คือที่เก็บของด้านหลังตรงเนี้ยมันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปที่แขวนถุงช้อปปิ้งด้วยนะคะนี่ก็กรณีเรามีถุงช้อปปิ้งนะต้องการที่จะเก็บด้านหลังเนี่ยเพื่อไม่ให้มันล้มไปมาเนี่ยเราก็สามารถยกตรงนี้นะคะขึ้นมาแล้วก็เอาตรงนี้ใส่ล็อกปึ๊บนะตรงนี้ก็สามารถที่จะแขวนถุงได้3 ถุงเลยนะแล้วก็ให้มันห้อยลงมาตรงนี้เบาะผู้โดยสารด้านหลังตรงกลางเนี่ยเขาเจาะช่องไว้ด้วยนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเปิดออกมาได้นะคะแล้วก็ใส่ของได้นะวันกรณีที่เราจะต้องมีขนสิ่งของที่เล็กแล้วก็ยาวอย่างเช่นหลอดไฟนะคะก็วางแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยเดี๋ยวเราปิดตัวกระโปรงหลังกันนะคะระหว่างที่ก่อนที่จะถ่ายก็มีทดสอบเล็กๆน้อยๆนะคะสมมติว่าแบบเนี่ยเรากดปิดลงมาแล้วเรายังอยู่ในจังหวะที่เราเนี่ยยังโดนรถอยู่แค่เบาๆนะรถเขาก็จะเปิดกลับขึ้นไปเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยที่ดีมากเลยในการเปิดกระโปรงหน้านะคะเราก็จะโยกคันโยกที่อยู่ทางด้านขวานะคะ1 ครั้งเมื่อกี้ก็จะได้ยินเสียงปลดล็อกของกระโปรงหน้าแล้วนะคะคันนี้นะคะตัวที่ปลดล็อกที่เราจะต้องหมุนเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวานะคะเขาทำเป็นสีเหลืองสดใสไว้ให้ดูเห็นเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะยกนะคะไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะคะแล้วก็ช่องเก็บของด้านหน้าเขามีฝาปิดด้วยนะคะแล้วก็มีการบุในเก็บของแล้วเมื่อเปิดออกมานะคะก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ปะยางแล้วก็มีเจ้านี่ด้วยน่าจะเอาไว้ถอดเจ้าตัวฝาครอบนี่นะคะกลึ๊บเข้าไปได้ยิน1 กลึ๊กนะคะก็ถอดออกมาได้ง่ายๆเลยเราใส่กลับเข้าไปช่องเก็บของนี้ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะแต่ก็เก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะพอสมควรแล้วทางด้านซ้ายนี้นะคะก็จะเป็นที่สำหรับใส่น้ำล้างกระจกนะคะดูรวมๆแล้วอะค่ะเขาค่อนข้างเก็บงานมาเรียบร้อยดีเลยนะคะเดี๋ยวมาปิดกระโปรงหน้ากันนะคะเขาค่อนข้างเปิดขึ้นไปสูงอยู่นะทีนี้จะเห็นว่าที่ล็อกอะค่ะมันจะอยู่2 ฝั่งเลยนะคะทางขวาแล้วก็ทางซ้ายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเราปิดกระโปรงลงมาใกล้ๆแล้วเนี่ยก็จะต้องใช้2 มือกดซ้ายขวานะคะแล้ววันนี้เราก็จะพา C40 Recharge ตัว Single Motor เดินทางไกลกันนะคะก่อนที่เราจะออกเดินทางกันหากใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่อง CG Go นะคะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่การไฟฟ้านครหลวงคลองเตยจะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะคะระยะทางนี้ก็ 6-700 กิโลเมตรเลยนะคะระหว่างทางก็เดี๋ยวรีวิวภายในแล้วก็ดูเรื่องของการชาร์จค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานไปด้วยกันนะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยค่ะไปกันค่ะที่มุมล่างขวาก็จะบอกว่าเราชาร์จแบตเต็ม 100% ระยะทางที่จะวิ่งได้ตอนนี้ขึ้นว่า440 กิโลเมตรนะครับค่าตรงเนี้ยมันจะคำนวณจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆมันก็จะมีทั้งเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงตามความเร็วที่เราใช้นะครับสำหรับการดูทริปมิเตอร์นะครับเรากดที่ปุ่มตรงนี้นะครับก็จะโชว์ทริปมิเตอร์ขึ้นมาตอนนี้ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นทริปแมนนวลอันนี้เราสามารถกดรีเซ็ตเองได้เลยนะครับตอนนี้ก็รีเซ็ตเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นทริปออโต้อันนี้มันจะจับทริปอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะรีเซ็ตเป็น0เมื่อเราจอดรถทิ้งไว้นานกว่า4 ชั่วโมงคันนี้นะครับถ้าเรากดนำทางนะไปถึงปลายทางเนี่ยที่เชียงใหม่ก็จะมีข้อมูลบอกเราด้วยนะครับว่าให้แวะชาร์จที่ไหนบ้างอันนี้คร่าวๆนะครับก็ค่อนข้างสะดวกเลยเพราะว่าสมมุติเรากดนำทางเนี่ยมันจะบอกครับว่าเราไปถึงจุดหมายแบตเตอรี่เราจะเหลือเท่าไหร่เทียบความเร็วที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ตอนนี้เราล็อกความเร็วไว้ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS จะอยู่ประมาณ 97-98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราขับมาได้ 59 กิโลเมตรแล้วนะครับตอนนี้อยู่บนถนนสายเอเชียมาดูที่ Trip Meter กันนะครับตอนนี้เราขับมา 59 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.7 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับซึ่งช่วง 59 กิโลเมตรที่ขับมาเนี่ยจะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เนื่องจากคันนี้มันมีแค่ทริปแมนนวลทริปเดียวนะครับที่เราสามารถรีเซ็ตได้ผมน่าจะไม่ได้รีเซ็ตให้ดูนะครับในความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็100กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะได้จับระยะทางตั้งแต่กรุงเทพไปจนถึงเชียงใหม่เดี๋ยวเราจะได้ดูค่าเฉลี่ยรวมของระยะทางทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้เหมือนกับคันอื่นๆนะครับหลังจากนี้ไปอีก50กิโลเมตรผมจะใช้ความเร็วคงที่ที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาดูปุ่มบนพวงมาลัยนะครับทางด้านซ้ายนี้จะเกี่ยวกับ Adaptive Cruise Control แล้วก็ทางด้านขวานี้จะเป็นข้อมูลที่โชว์ทริปนะครับแล้วก็เกี่ยวกับพวกมีเดียนะครับเอาเสียงขึ้นเสียงลงอยู่แถวทางขวานี้นะครับมาดูที่ปุ่มทางซ้ายกันก่อนนะครับปุ่มกลางเนี่ยเราใช้กดเพื่อให้ Adaptive Cruise Control หรือว่าตัว Pilot Assist ทำงานนะครับซึ่งตอนนี้ก็เปิดใช้งานอยู่สังเกตที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับที่เป็นมือแล้วก็จับพวงมาลัยอยู่สีเหลืองๆตอนนี้เราใช้งาน Pilot Assist อยู่นะครับรถก็จะช่วยควบคุมให้รถวิ่งอยู่กลางเลนแต่ถ้าเรากดที่ลูกศรตรงนี้เลื่อนไปทางขวานะครับรูปนี้ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับถ้าเราเปิดเป็น Adaptive Cruise Control นะครับตัวรถเนี่ยจะไม่ช่วยควบคุมให้อยู่กลางเลนนะครับมันจะคอยรักษาความเร็วระหว่างคันของเราแล้วก็คันหน้าตามที่เราตั้งความเร็วไว้นะครับแล้วก็กลับมาดูที่ปุ่มตรงนี้กันต่อตรงนี้ก็เป็นการปรับเพิ่มความเร็วนะครับของ Adaptive Cruise Control กดบวกก็จะขึ้นทีละ5ลบก็ลงทีละ5นะครับแล้วก็ตรงปุ่มตรงนี้เอาไว้ตั้งระยะห่างจากรถคันหน้านะครับเดี๋ยวดูที่ตรงนี้นะอันนี้เพิ่มระยะจะเห็นว่าขีดมันเพิ่มขึ้นนะครับสีเหลืองๆแล้วก็ลดระยะตรงนี้ก็จะลดลงมาถัดมาที่ปุ่มทางด้านขวานะครับถ้าเรากดปุ่มกลางตรงนี้มันก็จะโชว์ทริปขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวปุ่มนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนข้อมูลที่โชว์อยู่ตรงกลางนะครับอย่างเช่นตอนนี้มันโชว์เป็น navigation อยู่นะครับถ้ากดปุ่มเมื่อกี้ไป1ทีก็จะขึ้นมาโชว์เป็นระยะทางแล้วก็ทิศทางที่จะวิ่งไปนะครับก็คือเกี่ยวกับการนำทางนั่นเองอันนี้ให้เราขับตรงไปอีก 9.8 กิโลเมตรนะครับทีนี้ดูข้อมูลบนหน้าจอนะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นความเร็วของรถนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็เป็นแผนที่จะโชว์อยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเรากดนำทางก็จะเป็นเส้นสีฟ้านำทางขึ้นมาให้เราที่ด้านบนก็จะมีบอกนะครับว่าจะต้องไปในทิศทางไหนอันนี้ก็คือขับตรงไปอีก 9.2 กิโลเมตรส่วนที่มุมด้านล่างนะครับก็มีบอกว่าตอนนี้เราขับมาแล้ว105กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.9 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรทางด้านขวานะครับก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตที่เหลือแล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้นะครับตอนนี้ก็คือแบตเหลือ 78% จะวิ่งได้อีก350กิโลเมตรมาที่ทางด้านขวาสุดนะครับก็จะบอกพลังงานที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับเป็นแถบให้เราเห็นนะก็คือถ้าเราเหยียบคันเร่งมันก็จะเป็นขีดขึ้นไปแล้วก็ถ้าแตะเบรกหรือว่าระหว่างที่เราใช้ Adaptive Cruise Control อยู่เนี่ยรถมันชะลอมันก็จะมีการรีเจนนะครับแถบมันก็จะลดลงมาทางด้านล่างส่วนตรงนี้ก็จะบอกตำแหน่งเกียร์ที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับเราขับมาได้ระยะทาง110กิโลเมตรแล้วนะครับซึ่งระยะทาง50กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงคงที่นะครับก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 13.8 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับอันนี้คือค่าเฉลี่ยรวมระยะทางทั้งหมด111กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับแล้วก็แบตของเราเหลืออยู่ 77% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก350กิโลเมตรนะครับ
ขับมาได้ระยะทาง163กิโลเมตรแล้วนะครับตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.9 กิโลวัตต์อาวร์ต่อ100กิโลเมตรซึ่ง50กิโลเมตรที่เราขับผ่านมาเนี่ยใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยสำหรับระยะทางรวมทั้งหมดใน163กิโลเมตรตอนนี้ก็อยู่ที่เนี่ยประมาณ 13.9 กิโลวัตต์อาวร์ต่อ100กิโลเมตรก็ยังใกล้เคียงกับช่วงที่ผมถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตทกม148นะครับเราขับมาได้ระยะทาง200กิโลเมตรพอดีแล้วก็ตั้งแต่กิโลเมตรที่170จนถึงกิโลเมตรที่200นะครับใช้ความเร็วอยู่ประมาณ110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 14.4 กิโลวัตต์อาวร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 56% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก260กิโลเมตรนะครับทีนี้มาดูที่หน้าจอกลางตอนนี้ผมกดนำทางให้มันไปที่โลตัสจังหวัดตากนะครับมันขึ้นว่าถ้าไปถึงเนี่ยแบตเตอรี่จะติดลบอยู่ 8% นะครับกับระยะทางที่ต้องวิ่งไปอีก217กิโลเมตรก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไปชาร์จที่จังหวัดตากหรือเปล่าถ้าไม่ถึงก็ต้องหาปั๊มชาร์จก่อนนะครับเมื่อกี้ตอนที่เราจอดแวะปั๊มนะครับระยะทางที่เหลือตรงนี้มันขึ้น260กิโลเมตรพอกลับมาที่รถอีกทีมันขึ้นเป็น220กิโลเมตรก็หายไป40กิโลนะครับแล้วพอขับออกมาได้3กิโลระยะทางลดลงไปเหลืออยู่แค่210กิโลเมตรขับมาได้ระยะทาง219กิโลเมตรนะครับตอนนี้แบตเหลืออยู่ 50% แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้นี่ก็เหลืออีก220กิโลเมตรนะครับทางด้านซ้ายมือเรานะครับเป็นปั๊มเชลที่นี่มีตู้ชาร์จของเชลรีชาร์จนะครับกำลังไฟสูงถึง180กิโลวัตต์เดี๋ยวพาเลี้ยวเข้าไปดูสักหน่อยนะครับจริงๆเห็นแล้วก็อยากแวะชาร์จเหมือนกันนะแต่เพื่อที่จะได้ลองดูว่าคันนี้มันจะวิ่งได้ไกลสักเท่าไหร่เราก็คงจะยังไม่ชาร์จนะครับตัวห้องน้ำเขาก็ดูทำสะอาดเลยนะครับที่ของเชลที่พยุหคีรีนะครับอันนี้ขาวิ่งออกจากกรุงเทพนะครับนี่ตรงนี้เป็นเชลรีชาร์จนะครับจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่180กิโลวัตต์คันนี้รับได้สูงสุด150กิโลวัตต์โอเคครับเราไปลุ้นกันต่อว่าเราจะวิ่งไปได้ไกลถึงไหนนะครับตอนนี้ที่หน้าจอกลางเนี่ยกดนำทางไปที่จังหวัดตากอีก197กิโลเมตรขึ้นว่าแบตเตอรี่จะติดลบ 8% นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ยก็เพิ่งเข้ามากำแพงเพชรนะขับมาจากกรุงเทพได้283กิโลเมตรตอนนี้แบตเราเหลือ 36% นะครับแล้วก็กำลังลุ้นอยู่ว่าจะขับไปถึงตากได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอยากไปชาร์จที่เชลรีชาร์จนะคะอยากไปชาร์จที่เชลรีชาร์จไม่งั้นก็อาจจะต้องแวะชาร์จที่อื่นไปก่อนนิดนึงเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูการตกแต่งภายในกันบ้างนะคะเริ่มต้นจากพาโนรามิกกลาสรูฟเลยนะวันนี้ฟ้าใสด้วยนะคะมองขึ้นไปเนี่ยรู้สึกว่าแบบสดชื่นดีเลยนะแล้วก็เป็นหลังคาแบบที่ไม่มีคานมาขั้นกลางด้วยนะมันทำให้การนั่งอยู่ในห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยน่าจะรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายมากเลยแล้วก็เบาะของคันนี้นะคะแล้วก็อินทีเรียภายในทั้งหมดเนี่ยวอนโว่เขาบอกเลยนะคะว่ามันเป็นความหรูหราแบบ leather free นะคะก็คือออกดีไซน์ให้มีความหรูหราโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการใช้หนังสัตว์เลยนะคะอย่างตัวเบาะนี่ก็ดีไซน์มีเอกลักษณ์ใช้ได้เลยนะเนี่ยตัว headrest ที่แบบว่ามีการแบบเอ็นมาทางด้านหน้าแล้วก็ตัวเบาะเองนะคะนี่ก็มีใส่ธงชาติสวีเดนด้วยตัวเบาะนี่ก็มีการใช้วัสดุ
แล้วก็เล่นลวดลายเนี่ย2แบบนะคะเป็นสีเทาเข้มชาโคนะแล้วก็อีกอันนึงก็จะมี texture ของตัวลายผ้ามีแพทเทิร์นอินทีเรียภายในเนี่ยจะเป็นสีดำชาโคนะคะอย่างถ้าดูจากตรงกลางห้องโดยสารเนี่ยก็จะเห็นว่าจุดเด่นเลยก็คือตัวหน้าจอทัชสกรีนของเขานะคะซึ่งเป็นแนวตั้งแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาบิวอินมากับ Google เลยนะเชงชอบอยู่นะเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าจอเมนูเนี่ยปึ๊บใช้งานง่ายไม่ยากเลยเชงชอบตัวอินเทอร์เฟซหน้าจอของเขาอยู่นะคะเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเขาแบ่งเป็นเรื่องเป็นเซกชันไปเช่นเกี่ยวกับ Google แล้วก็มีแมปกับ YouTube เนี่ยแล้วก็เรื่องของ Entertainment ฟังเพลงก็1 บรรทัดไปเลยนะคะอันนี้คุณจะใช้เป็นบลูทูธแบบเชงคุณจะต่อวิทยุ YouTube Music Spotify คืออินเทอร์เฟซตรงนี้มันดูง่ายมากเลยไม่ต้องเรียนรู้เยอะแล้วก็เข้ามาปุ๊บกดทีเดียวไม่ต้องมาแบบว่าจะเข้ามัลติมีเดียเราค่อยเข้าไปเลือกว่าจะดูใช้แฟลชไดรฟ์ใช้บลูทูธใช้แอปอะไรมันอยู่ข้างหน้าให้เราเลยนะเซสชันที่3ก็จะเป็นโฟนแล้วก็ Apple CarPlay นะคะซึ่ง Apple CarPlay เนี่ยก็สามารถที่จะเสียบสาย USB-C นะคะที่ช่องนี้นะคะที่เขามีวงมาให้แล้วก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์ของคุณนะคะเพื่อใช้งาน Apple CarPlay นะแล้วก็ระบบ Assistant ต่างๆนะคะเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือหรือมีคำถามก็จะอยู่ร่วมกันกับพวก Range Assistance Car Status แล้วก็ Air Quality นะคะเดี๋ยวมาดู Car Status กันนะอันนี้ก็ดูเรื่องของแรงดันลมยางนะครับอันนี้มันอยู่ปกติไม่มีอะไรมันก็ขึ้นเป็นสีเขียวๆแต่จะไม่ได้บอกเป็นค่านะครับว่าแรงดันลมยางมีค่าอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็เซอร์วิสนะคะที่ควรจะต้องเข้าไปรับบริการอีกทีเมื่อไหร่ Air Quality ค่ะเช่นว่าอันนี้ก็ทีเด็ดเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็นคันแรกที่เราเห็นว่าเขาแจกแจงรายละเอียดมาเยอะมากๆเลยนะคะคุณภาพอากาศภายในห้องโดยสาร PM 2.5 นะคะตอนนี้อยู่ในภาวะที่ดีนะคะในห้องโดยสารอยู่ที่5 ไมโครกรัมต่อ1 ตารางเมตรนะคะใช่ไอ้ที่มันขึ้นเป็น 4-5 เพราะว่าตอนนี้เราเปิดรับอากาศจากข้างนอกเข้ามาด้วยนะครับคือขับรถทางไกลเนี่ยถ้าเราไม่เปิดรับอากาศข้างนอกซะเลยมันจะมีพวกค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมสูงนะครับเราก็จะอ่อนเพลียแล้วก็ง่วงนอนนะครับอันนี้ก็เลยเปิดรับอากาศข้างนอกเข้ามาด้วยแต่ถ้าเราให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในห้องโดยสารนะครับตรงนี้แทบจะเหลือ0เลยนะตอนที่เราลองก่อนหน้านี้Outside Pollen นะคะอันนี้ก็ดีนะคะก็คือเช็คเรื่องของเกสรดอกไม้ด้วยเพราะว่าหลายๆคนที่แพ้เนี่ยก็สามารถที่จะเช็คได้นะว่าข้างนอกเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่าเนาะแต่ตอนนี้ขึ้นเป็น not available อยู่นะคะ Outside Air Quality นะคะคุณภาพอากาศภายนอกห้องโดยสารเป็นยังไงบ้าง PM 2.5 ตอนนี้อยู่ในระดับกลางนะคะ moderate ก็คือเป็นสีส้มให้แล้วปริมาณอยู่ที่36 ไมโครกรัมต่อ1 ตารางเมตร PM 10 นะคะไนโตรเจนไดออกไซด์นะตอนนี้ซึ่งตัวนี้เป็นก๊าซที่จัดว่าเป็นมลพิษทางอากาศอย่างหนึ่งนะคะก็อยู่ในภาวะที่โอเคนะคะ good โอโซนนะคะซัลเฟอร์ไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์อันนี้ก็คือมีตัวเลขบอกพร้อมกับสถานะบอกให้เรารู้นะคะว่าตัวเลขแบบนี้คืออยู่ในภาวะที่อากาศเนี่ยคุณภาพยังนับว่าดีอยู่หรือเปล่าใช้งานง่ายมากเลยอ่ะชอบมากจริงแล้วก็มี Play Store ข้างล่างเนาะส่วนการปรับแอร์เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่มันจะอยู่กับหน้าจอเราตลอดเนาะอย่างสมมติเราเข้าอย่างอื่นเนี่ยด้านล่างก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นคุณจะยังคงเข้าถึงตัวแอร์เนี่ยได้ตลอดนะคะนี่ก็ดีไซน์มาพอเหมาะพอดีกับหน้าจอไซส์นี้เลยนะคะกดง่ายจะมีเรื่องตัวหนังสือที่อาจจะบางส่วนอาจจะมีเล็กบ้างนิดหน่อยแต่ว่าที่เหลือเนี่ยทำมาใหญ่แบบอ่านได้ชัดทัชสกรีนเองเนี่ย sensitivity กำลังดีนะคะไม่ over sensitive แล้วก็ไม่แบบต้องใช้แรงกดขนาดนั้นนะจับนิดนึงก็ไปแล้วนะคะปรับไดกดได้ง่ายมากนะคะก็เลือกอุณหภูมิของสำหรับผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าแยกกันได้ตามปกตินะคะ
เสียดายนิดนึงนะเบาะคันนี้ไม่มีลมเย็นไม่ได้มีลมเย็นแล้วก็ลมร้อน ใช่ขับทางไกลนานๆก็รู้สึกว่ามันความร้อนสะสมนะครับ ใช่พอดีวันนี้เนี่ยเราออกมาตอนบ่ายนะอากาศกำลังร้อนเลยค่ะแล้วก็รถตากแดดมาก็เลยมีความร้อนสะสมที่เบาะพอสมควรนั่งปุ๊บก็รู้สึกว่าตัวร้อน แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความร้อนแผ่ลงมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัว Panoramic Glass Roof ของเขาเนี่ยก็มีการทำสีแล้วก็กัน UV เคลือบกัน UV มาด้วยนะแต่ว่าพอเอามืออ้างเนี่ยก็จะมีความร้อนเนี่ยลงมาบ้างอยู่แล้วนะคะตามปกติแม้ว่าวันนี้จะออกมาช่วงร้อนแล้วเราบ่นกันเรื่องเบาะร้อนอะแต่แอร์คันนี้เขาฉ่ำดีแล้วก็เย็นเร็วนะคะดังนั้นตรงนี้ก็มาทดแทนได้พอสมควรเลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ว้าวนะคะก็คือเฮ้ยทรงแอร์เขาทำเป็นทรงแนวตั้งอะแล้วมันเอฟเฟกตีฟมากเลยค่ะคุณคือแบบว่าตอนขึ้นมาแล้วแบบอากาศมันร้อนมากอะพอแอร์เป็นทรงแนวตั้งอะค่ะมันเป่าเข้าหน้าเข้าตัวเราได้ง่ายมากนะไม่ต้องมาแบบว่าพยายามจัดอะไรมากมายเนี่ยแถมตรงนี้ยังขึ้นลงได้ด้วยนะคะอันนี้ชอบมากๆเลยอะรู้สึกว่าจริงด้วยทำไมรถไม่ดีไซน์แอร์ให้มันเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคือมันง่ายอะจะให้เอาออกนอกตัวก็ง่ายเอาให้โดนตัวโดนหน้าโดนคอโดนอะไรเงี้ยก็ง่ายชอบมากอันนี้สามารถเปิดปิดโดยการหมุนที่ตรงนี้นะครับปิดลมไม่ให้ออกแล้วก็เปิดลมคือครบจบจริงๆคือดีไซน์ภายในของเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น contemporary design นะคะตามสไตล์ของ Scandinavian countries นะคะถือว่ามีเอกลักษณ์นะเข้ามาเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีหนังเนี่ยก็สามารถดีไซน์ให้รู้สึกว่าข้างในเนี่ยมันมีความแน่นความดูดีได้จริงๆอีกหนึ่งดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะก็คือลวดลายตรงนี้นะคะที่มันเป็นฟีลแบบเหมือนเราดูแผนที่ภูมิประเทศนะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น topography นะคะตัวการทำลวดลายที่มันเหมือนเป็นแผนที่ภูมิประเทศเนี่ยตรงนี้มันก็จะช่วยให้เล่นกับแสงนะคะอย่างตอนนี้ตอนกลางวันเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ดูเรียบหรูแล้วก็ไม่เรียบจนเกินไปลำโพงของคันนี้เนี่ยใช้ Harman Kardon นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีฟังเพลงกันมาบ้างแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ธรรมดาเดี๋ยวยังไงจะมีช่วงทดสอบเครื่องเสียงให้ดูแน่นอนนะคะทางด้านประตูข้างเนี่ยก็จะมีที่ให้กดล็อกจากทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าด้วยนะคะนี้ดีมากแล้วก็ประตูก็เป็นแบบคลาสสิกนะคะก็เปิดปกติวิธีการเปิดก็ปกติไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่นะตรงนี้ช่องใส่ของก็สามารถใส่ขวดน้ำได้นะคะแล้วก็ตรงนี้จะแคบนิดนึงนะจะเห็นว่าถ้าวางขวดน้ำเนี่ยต้องแบบค่อนข้างแน่นแต่ตรงนี้ก็ถือว่าด้านหน้าตรงนี้ใส่ขวดน้ำใหญ่กว่านี้ได้นะคะช่องเก็บของด้านหน้าหรือ glove box นะคะก็เป็นช่องเล็กๆนะคะอันนี้ก็เนี่ยลองใส่ของเล็กๆน้อยๆพวกคู่มือเล่มทะเบียนต่างๆเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้อันนี้เราก็มีตัววัดคาร์บอนไดออกไซด์มาด้วยนะคะปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องโดยสารซึ่งตอนนี้อยู่ที่ระดับ743ก็ถือว่าไม่เยอะมากก็ใกล้เคียงกับภายนอกนะครับภายนอกจะอยู่ประมาณ400-500ก็คือเป็นค่ามาตรฐานนะครับแต่ถ้าเราปิดไม่รับอากาศจากข้างนอกเข้ามานะค่านี้จะขึ้นไป2-3,000นะครับได้ง่ายๆเลยใช่คลิปก่อนหน้านี้ที่เราทดลองให้ดูนะครับใช่มาต่อกันนะคะตรงนี้ด้านข้างคอนโซลกลางก็ยังมีช่องเก็บของเล็กๆอีกนิดนึงด้วยนะคะของฝั่งนี้ถัดจากหน้าจอกลางลงมานะคะก็จะมีโซนของปุ่มต่างๆนะคะอันนี้ก็ชอบมากอีกเหมือนกันนะคะคือเชื่อว่าเขาไปรีเสิร์ชมาแล้วว่าปุ่มอะไรใช้เยอะใช้บ่อยนะคะเพราะตรงกลางที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือปุ่มกดฟังเพลงแล้วก็กดพอสเพลงนะคะแล้วก็ถ้าหมุนโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับความดังนะคะของลำโพงแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเช่นการเปลี่ยนเพลงหรือเปลี่ยนเครื่องวิทยุไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวานะคะตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับรับอากาศนะคะเป็นเซ็นเซอร์เนาะรับอากาศเข้าไปเพื่อที่จะเช็คปริมาณของสารต่างๆแล้วก็มาทางด้านนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินแล้วก็ตัวไล่ฟ้านะคะถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จนะคะUSB-C 2 ช่องแล้ว
ตัว 12 โวลต์ตรงนี้1นะคะข้างใต้ตรงนี้จะเป็นที่วางมือถือนะคะซึ่งก็จะเป็นรองรับไวเลสชาร์จ1ตัวนะคะชาร์จได้แล้วก็ตรงคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยดีไซน์เนี่ยดูเรียบนะคะแต่เขาซ่อนที่เก็บของเก็บสิ่งต่างๆไว้ถึง5อย่างเลยนะอย่างแรกก็คือที่วางมือถือตรงนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5โอเคอย่างแรกก็คือช่องวางมือถือนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ยังวางพวกเศษเหรียญนำบัตรอะไรได้อีกนิดหน่อยช่องต่อมานะคะอยู่ตรงนี้ค่ะปึ๊บสามารถเป็นช่องที่เขี่ยบุหรี่นะคะก็จัดเก็บดูแบบเรียบร้อยสะอาดตาช่องต่อมาก็คือช่องวางแก้วน้ำนะคะตรงนี้วางได้2แก้วแล้วก็มีตรงนี้จะวางสูงกว่าตรงนี้นะคะก็จะไม่ชนกันด้วยแล้วก็ไม่เกะกะช่องต่อมานะคะอยู่นี่ค่ะเขาทำมาหลายช่องนะช่องนี้เนี่ยเป็นช่องเก็บขยะเล็กๆน้อยๆได้นะคะพวกแบบเศษสลิปเช่นสลิปบัตรจอดรถเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ต้องคืนเจ้าหน้าที่ใช่ไหมบางที่เป็นสแกน QR ก็เก็บทิ้งลงในนี้ได้นะคะซึ่งคุณก็สามารถที่จะยกเจ้านี้เนี่ยออกไปทิ้งได้ง่ายๆนะคะผ่านการคิดมาแล้วอะว่าในรถเนี่ยเราจะต้องมีพวกเศษเหรียญเราต้องมีขยะที่จะทิ้งเล็กๆน้อยๆยังไงที่ในการใช้งานจริงเนี่ยต้องใช้เพราะฉะนั้นก็คิดมาให้แล้วนะคะเพื่อให้การใช้จริงเนี่ยมันก็ยังรถเนี่ยยังดูสะอาดตาแต่ว่าเก็บของพวกนี้ไว้เรียบร้อยและช่องที่5นะคะก็คือช่องเก็บของนะคะตรงนี้ก็กว้างประมาณนึงนะคะไม่ได้ลึกมากนี้โดยรวมนี่ก็เป็นดีไซน์ที่คิดมาแล้วอย่างดีการปรับเบาะคันนี้นะคะก็สามารถปรับได้หลายรูปแบบใช่ครับเบาะสามารถปรับได้8ทิศทางนะครับแล้วก็ปรับพวกดันหลังได้สามารถยกให้มันขึ้นมาลองตรงใต้หัวเข่าเราก็ได้นะครับยกขึ้นแล้วก็ก้มลงหรือจะดึงตรงนี้ออกมาก็ได้แต่ต้องใช้วิธีดึงแบบแมนนวลนะครับตรงที่กดด้านใต้นี้แล้วก็ดึงออกไปครับแล้วก็บริเวณตรงสะโพกนะคะต้องการยกขึ้นลงก็ยกได้เหมือนกันตรงส่วนตรงนี้แล้วก็เอ็นหลังตัวที่ด้านหลังนะคะให้มาทั้งของคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าเลยอันนี้ดีจังเลยชอบด้านบนบ้างนะคะตรงกลางของห้องโดยสารด้านหน้านะคะก็จะเป็นไฟนะคะอันนี้ก็เป็นการทัชเบาๆเพื่อเปิดนะคะถ้ากดตรงนี้นะคะก็จะเป็นเปิดทั้งหมดเลยงั้นตรงนี้ก็คือคุณต้องการไฟนิดหน่อยคุณก็กดตรงนี้ไฟมันก็จะทำงานแค่เซกชันนี้แต่ถ้าต้องการให้ทำงานทั้งหมดเลยนะคะความสว่างสูงสุดก็กดตรงนี้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูเจ้ากระจกด้านหน้ากับโคมไฟนะคะไฟเขาก็จะเป็นสีออกไปทางส้มๆนะคะประมาณนี้ตอนนี้เราแวะที่ร้านครัวลูกแม่อู๊ดนะครับอยู่ติดกับปั๊มบางจากซึ่งปั๊มบางจากอันนี้คือปั๊มบางจากที่คลองขลุงนะครับก็จะมีสถานีชาร์จของ PA อยู่แล้วก็ตอนนี้แบตเราเหลือ 30% นะครับแต่ว่ายังไม่ชาร์จเดี๋ยวลองวิ่งดูก่อนว่ามันจะไปได้สักเท่าไหร่นะครับมาดูที่หน้าจอกลางระยะทางอีก105กิโลเมตรจะถึงที่โลตัสตากนะครับซึ่งเมื่อกี้ก็จะมีขึ้นบอกว่าแบตถ้าไปถึงจะติดลบนะครับก็คือไปไม่ถึงแน่ๆมาดูระยะทางที่เราวิ่งมาตอนนี้นะครับ310กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.9 กิโลวัตต์อาวร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแวะกินข้าวไป36นาทีนะครับแนะนำนะครับใครที่แวะมาชาร์จแบตที่ปั๊มบางจากคลองขลุงนะครับอย่าลืมมากินร้านนี้นะครับอาหารอร่อยทุกอย่างเลยครัวลูกแม่อู๊ดนะคะทีเด็ดร้านอาหารที่ติดถนนทางหลวงนะอันนี้ที่หนึ่งในใจตอนนี้ปีกไก่ทอดอร่อยมากกรอบ
นี่นะครับเราจะต้องไปอีก105 กิโลแบตติดลบ 2% นะครับตัวนี้เวลาที่เราใส่เกียร์ถอยนะครับก็จะเป็นกล้องรอบคันให้เราดูนะแล้วก็ตรงนี้นะครับคันนี้เนี่ยให้ปิดตัวระบบที่มันช่วยเบรกไว้ด้วยนะครับเวลาถอยหลังบางทีที่เราถอยเข้าบ้านนะแล้วมันมีวัตถุอยู่ใกล้ๆคันนี้เบรกให้ค่อนข้างแรงเลยนะครับค่ะแล้วก็ตรงด้านในนะคะเนี่ยพอเริ่มพบค่ำเนี่ยเรามองเห็นตัวแบ็คไลท์ด้านหลังนะคะของตัวเจ้าดีไซน์ที่เป็นโทโปกราฟีด้วยนะก็ดูมีมิติขึ้นมาจากตอนกลางวันที่มองเห็นเป็นสีดำนะครับใช่โหนี่ขนาดยังไม่มืดนะครับตัวไฟสูงที่เป็นพิกเซลไลท์ทำงานขึ้นมาแล้วในกล้องน่าจะพอเห็นนะครับมันสว่างขึ้นมาเลยแล้วมันเว้นพื้นที่นะครับดูรถคันข้างหน้าเราจะเห็นว่ามันเป็นเงาดำๆดูครับโอ้โหสุดมากไฟที่ทำงานตอนเนี้ยส่องสว่างแล้วก็ไม่รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทางเลยนะขนาดมีรถวิ่งสวนมาด้านหน้ามีรถก็ยังเปิดได้ด้วยใช่ดูด้านข้างทางนู้นสิครับนี่ขนาดมันยังไม่มืดนะไฟยังรู้สึกว่ามันสว่างเลยแจ่มมากโอ้โหเจ๋งจริงเราวิ่งมาได้ระยะทาง349 กิโลเมตรนะครับแบตเหลืออยู่ 21% แล้วก็โชว์ว่าจะวิ่งได้90 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่15 กิโลวัตต์อาวต่อ100 กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้จะอยู่ประมาณไม่เกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ตอนแรกว่าจะไปชาร์จที่ตากทีเดียวเลยนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยมันต้องขับแบบลุ้นเกินไปแล้วอาจจะต้องขับความเร็วสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวแวะชาร์จที่นี่นิดนึงเพื่อให้ไปถึงแบบสบายใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวชาร์จให้ดูที่เชลรีชาร์จที่จังหวัดตากนะครับว่าคันนี้รับกำลังไฟได้สูงสุดขนาดไหนนะครับก็คร่าวๆถ้าเราใช้ความเร็วไม่เกินสัก110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็บรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่ง4 คนแบบนี้นะครับวิ่งสักระยะประมาณเนี่ย350 กิโลเมตรนะครับแล้วก็แวะชาร์จจะเป็นระยะที่กำลังโอเคนะครับถ้าจะวิ่งให้มันแบบแทบหมดเลยก็น่าจะได้ถึง400 กิโลเมตรอยู่นะแต่ว่ามันจะต้องลุ้นหน่อยนะครับถ้าเราขับขึ้นทางเหนืออย่างนี้แล้วก็นั่งกันมา4 คนตอนนี้เราชาร์จอยู่ที่ปตท.ตรงกำแพงเพชรนะครับเราเริ่มชาร์จที่แบตเตอรี่ 21% ตอนนี้กำลังไฟเข้าอยู่52 กิโลวัตต์นะครับเพราะว่ามีรถชาร์จอยู่ด้วยคู่กันอีก1 คันนะครับแล้วก็ที่ผมต้องชาร์จที่นี่นะครับเพราะว่าเราจะวิ่งไปอีกเนี่ยประมาณ71 กิโลเมตรซึ่งระหว่างทางจากกำแพงเพชรนะครับไปถึงตากเนี่ยแถวเนี้ยมันไม่มี DC Fast Charge เลยนะครับก็มันจะลุ้นจนเกินไปผมแวะชาร์จที่นี่ให้แบบไปถึงกำลังพอดีนะครับแล้วก็จะลองชาร์จที่แบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ต่ำๆให้ดูนะครับแล้วก็ระหว่างที่เราชาร์จอยู่นะครับถ้าเรากดนำทางไปจุดหมายปลายทางไว้เนี่ยแบตตรงนี้มันก็จะอัปเดตเรียลไทม์ตามนะครับอย่างเช่นตอนนี้แบตเราเพิ่มขึ้นมาเป็น 25% ละมันก็บอกว่าถ้าเราไปถึงปลายทางนะครับแบตจะเหลือ 2% ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่มาถึงเนี่ยมันจะขึ้นว่า 0% จนแทบจะติดลบเลยนะครับก็ค่อนข้างสะดวกนะครับใน Volvo แล้วก็ของ Tesla ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับทำให้เวลาที่เราแวะชาร์จเนี่ยเรากดไว้อย่างนี้เรารู้เลยสมมุติเราชาร์จไปไม่รู้จะชาร์จสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีเราก็กดไว้เราอยากไปถึงปลายทางสมมุติเราวิ่งกลับบ้านนะครับอยากให้มันไปถึงสักถึงแล้วก็เหลือแบตอยู่ 20% เราก็รอดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับชาร์จไป7 นาทีครึ่งนะครับแบตขึ้นมา 30% เนื่องจากว่าเราแชร์กำลังไฟกับรถที่ชาร์จอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้มาดูที่หน้าจอกลางเราจะไปถึงที่เชลรีชาร์จนะครับแบตเหลือ 7% มาถึงปั๊มเชลที่จังหวัดตากแล้วนะครับระยะทางทั้งหมด419 กิโลเมตรตอนนี้แบตเราเหลืออยู่ 11% นะครับ
ดูที่กล้องนะครับตอนถอยหลังกล้องนี่ค่อนข้างชัดนะครับตอนนี้มันจะโชว์เป็นมุม360องศาจากด้านบนนะครับเรากดเลือกได้สมมติจะดูมุมหลังนะมาดูข้อมูลบนหน้าจอนะครับเราวิ่งมา 419.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.6 กิโลวัตต์อาวร์ต่อ 100 กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 77 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยที่ช่วงประมาณ 50 กิโลเมตรที่ใกล้จะถึงจังหวัดตากนะครับก็ใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาตลอดนะกลับกลายเป็นว่าแบตมันเหลือ 11% เลยนะครับเผลอๆถ้าไม่ได้ชาร์จที่กำแพงเพชรก็อาจจะมาถึงเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถึงแบบโอเคอยู่นะครับ 11% 47 กิโลเมตรถ้าเราไม่แวะชาร์จเลยอาจจะเหลือระดับ 1% เลยนะครับเริ่มชาร์จจาก 11% นะครับเดี๋ยวเรามาดูกำลังไฟว่ามันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นี่เริ่มเลยก็ขึ้นมาที่108 กิโลวัตต์เลยนะครับขึ้นมา132แทบจะไม่ต้องรอเลยนะครับนี่แค่30วิสตาร์ทชาร์จแล้วก็มา132กิโลวัตต์ถ้าเป็นรถที่รับกำลังไฟได้แรงๆนะครับแบบเกิน120กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ยเดินทางมาเส้นทางเหนือนะครับก็แนะนำแวะมาชาร์จที่นี่นะครับไม่ค่อยมีคนมาชาร์จสักเท่าไหร่แล้วก็กำลังไฟสูงสุดถึง180กิโลวัตต์เลยนะครับชาร์จไป3นาทีนะครับแบตจาก 11% ขึ้นมา 20% แล้วก็กำลังไฟเหลืออยู่ที่131กิโลวัตต์นะครับมันวิ่งอยู่ประมาณ130ถึง135นะครับตอนนี้แบตเรามีอยู่ 24% ถ้าขับไปเลยนะครับแบตติดลบ 55% ก็เดี๋ยวรอดูที่ตรงนี้เอานะครับให้แบตมันเหลือสัก 10% นะเราค่อยขับไปก็ได้ถ้ากำลังไฟชาร์จยังแรงอยู่นะครับมาดูอุณหภูมิรอบตัวรถระหว่างที่ชาร์จแบตนะครับเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะครับอันนี้บริเวณที่เก็บของอุณหภูมิอยู่ประมาณ39องศานะครับแล้วก็ตรงนี้ที่อุณหภูมิสูงหน่อยเนี่ยมันเป็นรูนะครับก็น่าจะระบายอากาศจากด้านในขึ้นมานะครับอุณหภูมิอยู่ประมาณ 46-48 องศาดูภาพรวมนะครับอุณหภูมิสูงสุดของบริเวณด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณเมื่อกี้นะครับ40กว่าองศา48ตรงบริเวณซุ้มล้อนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีลมอุ่นๆออกมาอยู่นะครับอุณหภูมิบริเวณซุ้มล้อนะครับอยู่ประมาณ 38-44 องศาแล้วก็ที่บริเวณด้านหลังอุณหภูมิซุ้มล้อก็ประมาณไม่เกิน45องศานะครับอันนี้สังเกตที่สายชาร์จนะคราวก่อนที่เอา Aura 07 มาชาร์จนะครับกำลังไฟมันยังไม่ถึง100กิโลวัตต์เวลาเรามองผ่านกล้องจับความร้อนนี้จะยังไม่เห็นมันขึ้นมาเป็นสีส้มๆนะครับตอนนี้กำลังไฟเข้าอยู่ที่110กิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่ 42% อุณหภูมิสายประมาณ 45-46 องศาอันนี้บริเวณด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็ไม่ได้มีอุณหภูมิตรงไหนสูงเป็นพิเศษนะครับ
เราชาร์จมาประมาณ14 นาทีครึ่งนะครับแบตจาก 11% ขึ้นมาที่ 50%แล้วก็กำลังไฟตอนนี้เหลืออยู่ที่103กิโลวัตต์นะครับช่วงที่แบตเตอรี่ 40% เนี่ยกำลังไฟจะเหลือประมาณ110กิโลวัตต์แล้วก็พอมาถึง 50% ลดลงมาอยู่ที่100กิโลวัตต์แล้วก็ตอนนี้ 51% ลงมาที่99กิโลวัตต์แล้วนะครับตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 56% นะครับกำลังไฟดรอปลงมาเหลือประมาณ89-90กิโลวัตต์นะครับเราชาร์จมาแล้ว17นาทีตอนนี้ที่แบต 56% เนี่ยถ้าจะวิ่งไปถึงที่เชียงใหม่ระยะทาง261กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่จะติดลบอยู่ 23% นะครับนี่เราน่าจะต้องชาร์จยัน 80% เลยมั้งครับJust redemption, endless blessings, no frustration, no hesitation, just forgiveness for his children, no conditions, no exceptions, just redemption.ใช้เวลาชาร์จไป35นาทีนะครับสำหรับการชาร์จแบตจาก 11% ถึง 80% ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับจะเห็นว่ากำลังไฟมันค่อนข้างช้าลงแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่มี 80% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้อีก340กิโลเมตรแล้วก็เราจะวิ่งไปอีก261กิโลเมตรตรงนี้โชว์ว่าเหลือ 1% นะครับเวลาที่เราปล่อยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ใช้วันเพดาลนะครับรถมันจะปล่อยไหลไปเลยนะครับสังเกตตรงค่าพลังงานด้านขวามือนี้นะครับมันจะไม่มีการรีเจนก็จะเป็นการปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆตามแรงเฉื่อยนะครับถ้าเราแตะเบรกมันถึงจะมีการรีเจนนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะขับแล้วให้มันรีเจนเวลาที่ยกเท้าเนี่ยก็ต้องไปเปิดใช้โหมด One Pedal นะครับซึ่งคันนี้ในโหมด One Pedal Drive เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเป็นออโต้เป็น On หรือว่าเป็น Off นะครับอย่างเช่นตอนนี้เราปิด One Pedal ไว้อยู่ถ้าหากขับอยู่แล้วเรายกเท้าออกจากคันเร่งมันก็จะรถก็จะปล่อยไหลไปนะครับก็ใช้แรงเฉื่อยเนี่ยให้รถเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองใช้ Pilot Assist นะครับที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงลองดูช่วงเข้าโค้งนะครับอันนี้เราเซตความเร็วไว้ที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโค้งนี้ค่อนข้างกว้างหน่อยนะครับก็ยังทำได้ดีค่อนข้างเนียนนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวข้างหน้านี้จะเป็นโค้งซ้ายนะครับเข้าโค้งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับอันนี้เราปล่อยมือนานไปหน่อยมันก็จะเตือนนะครับโอ้แต่ตอนนี้มันเร่งความเร็วขึ้นมาในโค้งนะครับต้องคอยจับช่วยเหมือนกันอันนี้รถก็ยังคอยเลี้ยวโค้งให้อยู่นะครับแต่ก็จะรู้สึกเสียวๆหน่อยนะครับเพราะว่าพวงมาลัยมันจะค่อยๆหักมาค่อยๆหักมาโค้งนี้ค่อนข้างลึกนะครับโอ้โหเมื่อกี้มันโค้งเสร็จแล้วก็มันเป็นช่วงที่บังคับให้เข้าเลนซ้ายด้วยนะครับก็เลยผิดพลาดโอ้ตรงนี้อันนี้ก็ยังเข้า
อันนี้ลองเข้าโค้งอยู่นะครับโอ้โห ไฟ ก็มี สูงอัตโนมัติทำงานนะคะ โอ้โหตอนนี้ไฟหน้าพิกเซลไลท์อลังการมากเลยนะครับ นี่โอ้โหดูครับค่อยๆเปิดขึ้นมาเป็นพิกเซลเลยนะครับ ใช่ อื้อหือเราจะเห็นว่ามันเว้นช่องว่างรถคันด้านหน้าไว้นะครับ เดี๋ยวลองดูขับตามคันหน้านะ เห็นเว้าไว้เลยนะครับอื้อหือ โอ้ แล้ว อ ก็ ลังการมาก ใช่ไฟมันสว่างมากๆเลยอะก่อนที่เราจะถ่ายให้ดูก็จะมีจังหวะหนึ่งเหมือนกันนะครับรถข้างหน้าเป็นรถบรรทุกอยู่หลายคัน ไฟนี่เปิดวิบวับวิบวับเลยอะแล้วก็เว้นช่องว่างไว้ช่วงรถบรรทุกนะครับ ไม่ให้ไฟสูงเนี่ยไปแยงตาเขานะครับ แถมมีจังหวะที่รถบรรทุกที่วิ่งสวนมานะคะ เป็นทางโค้งพอดี เจ้าตัวช่องที่เว้นไว้เนี่ยก็เคลื่อนที่ตามรถบรรทุกเลย ดูครับโอ้โห เปิดขึ้นมาทีหนึ่งนี่สว่างไปทั่วเลยนะ แล้วมันก็เว้นพื้นที่ไว้เนี่ย ตอนนี้นะข้างนอกมันมีควันนะครับ เราจะเห็นลำแสงของไฟนี่ชัดเจนมากเลยว่ามันส่องไปทิศทางไหน ดูครับ โอ้โห เป็นไงครับ สุดยอดมาก โอ้ตอนนี้ไฟหน้าที่เป็นไฟสูงพิกเซลไลท์นะครับทำงานขึ้นมานะ อ่า สังเกตว่าดูนะครับข้างหน้าโอ้โหไฟนี่สว่างดีมากเลยนะครับ ดูโอ้โห มีการแหวกหลบนะครับรถฝั่งตรงข้ามแล้วก็ข้างหน้าที่เราเห็นเป็นโค้งๆเนี่ย มันเว้นไว้ไม่ให้โดนรถคันข้างหน้านะครับอื้อหือ อย่างล้ คือลำแสงเขาเข้มมากจน โอ้โหดูครับ สุดยอดมาก ำสองป้ายนี่อ่านชัดเจนเลยนะคะ โอ้โหเดี๋ยวให้ดูกันต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ ดูโอ้โหสุดยอดจริงคันนี้ อลังการของจริง คือไฟมันทั้งความเข้มของแสงก็สว่างดีมากครับ โอ้โหแล้ว แล้ ก็ ว การตอบสนองนี่ถือว่าเร็วทันใจเลยนะ นี่รถที่สวนมาไม่มีใครยกไฟสูงใส่นะครับ คือมันไม่มีไปแยงตาเขาเลยอ่ะ ใช่ โอ้โห พอวิ่งสวนมาปุ๊บเขาก็ไฟหลบปั๊บทันทีเลย รถราคา2 ล้านนะครับ แต่ให้ไฟนี่จัดเต็ม สู้กับรถคันแบบ5 ล้าน10 ล้านได้เลยนะ ไฟเขาเนี่ย ตอนนี้ไฟสูงก็ทำงานอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรให้ต้องแหวกหลบ ใช่ นี่ดูที่เลนฝั่งขวานะครับ ช่วงที่มีรถสวนมาเนี่ยเขาก็จะปิดลงนี่ดูครับลำแสงนี่แบบชัดมาก แล้วก็เรื่องมุมก้มเงยของไฟนะครับ ในคันนี้ก็จะปรับอัตโนมัติด้วย ชอบมากเลยที่แหวกหลบทั้งรถที่วิ่งด้านหน้าเราแล้วก็ที่สวนทางนะคะ การตอบสนองนี่ทันท่วงที ไม่มีดีเลย์เลย ดูครับ โอ้โห ถ่ายให้ดูนานหน่อยนะครับ เพราะมันสุดยอดจริง บอกเลยว่าประทับใจนะ ๆ ประทับใจสุดก็ไฟหน้านี่แหละคันนี้ รถราคา2 ล้านแต่ไฟนี่ไปแข่งชนกับรถราคา 7-8 ล้านได้เลยนะคะ ใช่ที่เราได้ลองมาก่อนหน้านี้นะ คือโอเคแหละครับ เรื่องความสว่างหรือเทคโนโลยีที่เราเคยบอกแล้วอ่ะมันสว่างพออยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่กับการทำงานว่าของยี่ห้อไหนเขาทำงานยังไงอ่ะไอคันนี้คือแบบมันเห็นชัดเจนเป็นพิกเซลเลยว่าแบบปุ๊บติดขึ้นมาตรงนู้นปิดตรงนี้ลงไป ขนาดใน EQS ที่ตอนนั้นว่าเป็นดิจิตอลไลท์นะ อันนั้นว่าว้าวแล้วนะ ใช่ อันนี้ อันนี้ นี่แบบ สุดกว่าอีก โอ้โห เดี๋ยวมาลองฟังเสียงภายในห้องโดยสารนะครับ ตอนนี้เราขับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่าที่ลองฟังดูนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเสียงลมเข้ามานะครับ จะเริ่มได้ยินเสียงลมเข้ามาจากด้านข้างเนี่ยช่วงความเร็วสัก120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แล้วก็เสียงที่มันเข้ามาในห้องโดยสารหลักๆรู้สึกว่ามันจะมาจากพื้นซะมากกว่านะครับ มากกว่าทางด้านข้าง
ถึงแม้ว่าคันนี้กระจกจะไม่ได้เป็นกระจก2ชั้นนะครับแล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะลองเปิดกระจกด้านข้าง2ข้างนะครับเพื่อให้ได้ยินเสียงลมข้างนอกนะครับเทียบกับตอนที่ปิดดูว่ามันต่างกันสักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวใช้ความเร็วที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงลองเอากระจกลงดูนะครับแล้วก็ปิดกระจกนะครับก็เงียบลงในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เงียบมากเพราะว่าคันนี้ตัวกระจกเขาไม่ได้เป็น2ชั้นนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับคืออย่างที่บอกคือความรู้สึกเสียงมันขึ้นมาจากทางด้านใต้ซะมากกว่าใช่เสียงส่วนใหญ่ที่นี่จะมาจากทางด้านใต้นะคะทางข้างล่างสำหรับคันนี้นะครับตัว Dive Mode เนี่ยจะมีแค่ Standard แล้วก็ Off Road นะครับมันจะไม่ได้มีพวกโหมด Eco Normal Sport พวกนั้นนะครับเอาไว้แค่ สมมุติเราขับในถนนปกติก็ใช้ Standard ไปเลยจะขับเร็วขับช้าก็อยู่ที่เท้านะครับในโหมด Off Road นะครับเดี๋ยวลองกดให้ดูไม่สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับถ้าขับอยู่ก็คือในโหมด Off Road เนี่ยมันจะมีระบบพวก Hill Descent Control นะครับช่วยในการลงทางลาดชันเข้ามาทำงานด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการตั้งค่า Pilot Assist ทีนี้มาดูที่ด้านล่างนะครับตรง Driving Dynamic เนี่ยก็จะเป็นการเปิดปิด One Pedal นะครับที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือถ้าเราเปิดปุ๊บเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งนะครับรถก็จะชะลอความเร็วลงมาก็อันนี้มันก็แปรผันตามความเร็วที่เราใช้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าเราขับรถอยู่เร็วๆแล้วเรายกเท้าออกมันจะแบบเบรกลงไปกระทันหันอย่างเช่นตอนนี้ขับอยู่ที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเรายกเท้าออกจากคันเร่งมันก็จะรู้สึกเลยว่ามันลดความเร็วลงมาแต่มันก็ค่อยๆลงมานะครับมา110 100นะครับอันนี้ก็จะเหมาะเวลาที่เราขับขึ้นลงเขานะครับไม่ต้องย้ายเท้าไปมาบ่อยๆหรือว่าขับในเมืองรถติดๆนะครับก็เปิดตัว One Pedal Drive เราก็แตะแล้วก็ปล่อยแตะแล้วก็ปล่อยไปอย่างนี้ก็อาจจะช่วยให้ไม่ค่อยเมื่อยเท้านะครับในโหมด One Pedal นะครับไอตัวที่เป็นออโต้เนี่ยมันการทำงานมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราขับอยู่แล้วด้านหน้ารถอยู่ไกลเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งรถก็จะปล่อยไหลไปนะครับตามแรงเฉื่อยถ้าเราดูค่าการใช้พลังงานก็จะอยู่ที่0นะครับคือไม่ได้ติดลบลงไปคือไม่มีการหน่วงความเร็วลงรถจะค่อยๆลดความเร็วลงตามแรงเฉื่อยที่ไหลไปนะครับอย่างอันเนี้ยมันลงเนินอยู่ด้วยรถมันก็จะไหลเร็วหน่อยสมมุติผมเร่งความเร็วเข้าไปใกล้กับรถคันด้านหน้านะครับแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งอันเนี้ยจะเห็นชัดเลยนะครับรีเจนลงไปแทบจะสุดเลยคือตัว One Pedal ก็จะเข้ามาทำงานในช่วงที่เราเข้าไปใกล้กับคันหน้านะครับแต่ก็จะหน่วงโดยการลดความเร็วลงค่อนข้างชัดเจนใช่อันนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะครับสะดวกกว่าที่เราจะเปิดออนคือถ้าเปิดออนเรายกเท้าออกจากคันเร่งเมื่อไหร่ตัว One Pedal นี่ก็จะหน่วงความเร็วทันทีนะครับแต่ถ้าเปิดเป็นออโต้รถก็จะดูจากข้างหน้านะครับเพราะว่าเวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยถ้ารถมันไหลด้วยแรงเฉื่อยไปได้ไกลๆเนี่ยก็จะช่วยให้ประหยัดพลังงานนะครับตอนนี้ขับมาได้600กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็เหลือระยะทางอีก78กิโลเมตรที่จะถึงที่พักที่เชียงใหม่นะครับตรงนี้ก็บอกว่าถ้าเราไปถึงแบตจะเหลือ 7% นะครับก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็นตรงห้างฉัดนะครับก็คิดว่าเราสามารถไปถึงได้โดยที่ไม่ต้องแวะชาร์จระหว่างทางแล้วนะครับเรากำลังขับอยู่ช่วงทางหลวงดอยขุนตาลนะครับตอนนี้ก็ใช้ความเร็วประมาณ100-110กิโลเมตรต่อชั่วโมงการเข้าโค้งก็ทำได้ถือว่าทำได้โอเคนะครับที่ความเร็ว110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเช่นโค้งเมื่อกี้ที่ผ่านมายังรู้สึกมั่นใจอยู่นะครับ
ตอนนี้จะเป็นช่วงขับลงทางหลวงดอยขุนตาลนะครับก็จะเป็นทางลาดชันลงไปเรื่อยๆตั้งแต่ขับขึ้นมานะครับผมจะเปิดวันเพดาลไว้เลยนะครับเวลาที่มันเป็นทางลาดชันเนี่ยเราแค่ยกเท้าออกจากคันเร่งรถก็จะชะลอความเร็วให้เราแล้วก็ทำให้การขับรถขึ้นลงทางลาดชันนะครับมันสะดวกยิ่งขึ้นนะครับในโหมดวันเพดาลน้ำหนักรวมบรรทุกนะครับ 2,360 กิโลกรัมมาถึงที่พักแล้วนะครับระยะทางรวม677กิโลเมตรแบตเหลือ 9% นะครับระยะทางที่วิ่งมาทั้งหมดนะครับ677.5 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่17กิโลวัตต์อาวร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่83กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตมาถึงเหลืออยู่ 9% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก37กิโลเมตรนะครับดูไฟรอบคันช่วงกลางคืนนะครับอันนี้เราเหยียบเบรกอยู่ด้วยนะก็จะมีไฟตรงนี้ติดขึ้นมาเพิ่มแล้วก็ด้านล่างขวานะครับตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกอันนี้กดเปิดไว้นะครับมันก็เลยติดขึ้นมาตรงด้านล่างนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับตอนนี้ตั้งให้มันเปิดไว้ตัวโคมไฟหน้าที่เป็นพิกเซลไลท์นะครับหลังจากที่ได้ลองใช้ดูนี่ทำงานได้ประทับใจมากๆเลยตรงไฟกระพริบนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะทำงานสลับกันกับสีขาวนะครับเวลาที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็น daytime running light นะครับเส้นสีขาวๆแล้วก็เวลาที่เราเปิดประตูนะครับก็จะมีไฟส่องลงมาที่พื้นด้วยนี่นะครับเดี๋ยวลองดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี้ไม่มีไฟส่องพื้นนะครับจะมีแค่ประตูคู่หน้าฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับบริเวณที่เก็บของด้านท้ายนะครับในตอนกลางคืนเนี่ยไฟส่องที่เก็บของก็สว่างดีเลยนะครับจะมีไฟส่องออกมาจากด้านข้างทั้งสองด้านนะครับแล้วก็มีไฟที่ด้านบนที่ส่องลงมาอีกทีนะทำให้บริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างสว่างนะครับสรุปการเดินทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ออกเดินทางบ่าย2แล้วก็ไปถึงที่เชียงใหม่เที่ยงคืน10นาทีระหว่างทางแวะชาร์จไป2ที่ใช้เวลารวมไป43นาทีที่แรกเราแวะชาร์จที่ปตท.จังหวัดกำแพงเพชรใช้เวลาชาร์จ8นาทีแบตเตอรี่จาก 21 ถึง 30% ถัดไปแวะชาร์จที่เชลรีชาร์จจังหวัดตากใช้เวลาชาร์จ35นาทีแบตเตอรี่จาก 11 ถึง 80% แล้วก็เราใช้เวลารวมในการเดินทางทั้งหมด10ชั่วโมง10นาทีถ้าจะใช้เวลาเดินทางให้มันน้อยลงเราก็เลือกปั๊มที่มันมีทั้งสถานีชาร์จแล้วก็ร้านอาหารนะครับมันก็จะใช้เวลาในการเดินทางได้น้อยลงระยะทางทั้งหมด677กิโลเมตรใช้ไฟทั้งหมด 115.09 กิโลวัตต์อาวร์แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่170วัตต์อาวร์ต่อกิโลเมตรนะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟตรงนี้ผมคำนวณคร่าวๆให้ดูนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกสถานีชาร์จของที่ไหนสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ตามสเปคแล้วคันนี้รองรับ DC Fast Charge ได้สูงสุดถึง150กิโลวัตต์นะครับในภาพนี้ผมนำไปชาร์จกับสถานีชาร์จ Shell Recharge 180กิโลวัตต์จะเห็นว่ากำลังไฟขึ้นไปสูงสุดถึง135กิโลวัตต์แล้วก็จะค่อยๆดรอปลงนะครับพอพ้น 50% เนี่ยกำลังไฟจะเริ่มต่ำกว่า100กิโลวัตต์ซึ่งก็ยังถือว่าเร็วอยู่แต่มันจะเริ่มช้าจริงๆก็คือพ้น 80% ไปนะครับกำลังไฟจะเหลือ37กิโลวัตต์แล้วก็ต่ำลงไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเราเดินทางไกลเนี่ยเราชาร์จไม่เกิน 80% ก็จะใช้เวลาไม่เยอะนะครับอย่างเช่นผมเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แวะชาร์จที่เชลรีชาร์จจังหวัดตากจากแบตเตอรี่11ถึง 80% เนี่ยใช้เวลาชาร์จไป35นาทีเราก็เดินทางต่อได้มากกว่า250กิโลเมตรเลยนะครับถ้าเราเดินทางไกลเนี่ยก็ให้เลือกเป็นสถานีชาร์จอย่างเช่น Elex by EGAT นะครับที่รองรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง125กิโลวัตต์หรือเป็น Shell Recharge ที่สูงสุดถึง180กิโลวัตต์ถ้าเราไปชาร์จของปตท.ด้วยข้อจำกัดของสายนะครับกับคันนี้ถ้าไปชาร์จมันก็จะไม่เกิน80กิโลวัตต์ดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในรถคันนี้แล้วก็ค่า PM 2.5 นะครับ
ตอนนี้เราเปิดแอร์แล้วก็รับอากาศจากภายนอกเข้ามาด้วยนะครับที่ตรงเมนูนี้นะถ้าเกิดกดปุ๊บมันจะเป็นการหมุนเวียนอากาศเฉพาะภายในรถยนต์นะครับซึ่งถ้าเราขับต่างจังหวัดหรือขับรถหลายๆชั่วโมงเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งเกิดจากการหายใจออกของเราไอตัวเครื่องนี้เป็นเครื่องวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับถ้าปกติเนี่ยอากาศภายนอกรถยนต์มันจะอยู่ประมาณ 4-500 ppm นะครับแต่ว่าถ้าเราขับรถไปนานๆโดยที่ไม่ได้เปิดรถเลยเป็นเวลาสักครึ่งชั่วโมงหรือเป็นชั่วโมงเนี่ยตัวนี้ขึ้นไปเป็นหลัก 2-3 พันนะครับก็ส่งผลในเรื่องการขับรถแล้วก็อ่อนเพลียง่วงนอนผมลองกดให้มันรับอากาศจากภายนอกเข้ามาปรากฏว่าระหว่างที่รับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยเขาก็ยังสามารถกรอง PM 2.5 ได้ค่อนข้างดีนะครับในบางคันถ้าเรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามา PM 2.5 ภายในรถกับนอกรถแทบจะเท่ากันเลยแต่ตอนเนี้ยค่า PM 2.5 ภายนอกรถจะอยู่ประมาณ30นะครับภายในรถก็จะอยู่ประมาณเนี่ย6หรือถึง10นะครับก็มีการกรอง PM 2.5 ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ในคันนี้ก็ยังมีเมนู Air Quality นะครับที่เขาให้ดู PM 2.5 ภายในรถตอนนี้ว่าค่าอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็มีบอกค่า PM 2.5 ภายนอกรถนะครับดูถ้าเราดูตรงนี้เทียบกันก็เห็นชัดเลยนะครับต่างกันอยู่ตั้ง70เลยแล้วยังมีบอกพวก PM 10แล้วก็โอโซนแล้วก็พวกคาร์บอนมอนอกไซด์ภายนอกรถอีกนะครับก็คันนี้ทำเรื่องนี้มาได้ค่อนข้างดีนะครับพอมาขับเองนะคะตัว C40 Single Motor เนี่ยทัศนวิสัยดีเลยนะคะแล้วก็เป็นคันที่สามารถปรับเบาะได้พอดีสำหรับคนตัวเล็กแถมตำแหน่งตอนนี้ที่เชงนั่งอยู่เนี่ยกำลังดีสำหรับเชงนะศอกเนี่ยก็จะไม่ติดกับตัวเบาะด้วยแล้วจริงๆแล้วคันนี้ยังสามารถเลื่อนเบาะเข้าไปใกล้กว่านี้ได้อีกนะเพราะฉะนั้นคนที่ตัวเล็กกว่าเชงเนี่ยก็น่าจะขับคันนี้ได้สบายเลยนะคะเพราะว่ายังเหลือพื้นที่ในการดันเบาะเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ด้วยชอบโหมดบันพีดของเขามากนะเพราะตอนลงเขาเนี่ยเวลาเราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยจังหวะที่เราถอยเท้าเพื่อให้รถเนี่ยชะลอลงเนี่ยมันสมูทมากนะคือเขาคอนฟิกได้ดีนะเพราะว่าบางคันที่เคยลองขับเนี่ยเวลาถอยเท้าออกจากบนเพดานนิดหน่อยเนี่ยความเร็วเนี่ยมันจะลดหวบเลยนะทำให้เราคอนโทรลให้รถเนี่ยขับขี่อย่างสมูทได้ค่อนข้างยากนิดนึงต้องแบบกะเกณฑ์น้ำหนักเท้าดีๆแต่คันนี้เนี่ยกำลังดีเลยนะคะถอยเท้าออกมานิดนึงก็รถก็จะชะลอลงโดยที่ยังสมูทอยู่เรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยนะคะตอนที่วิ่งด้วยความเร็วต่ำๆไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเชงรู้สึกว่าพวงมาลัยมันค่อนข้างเบานะตอนแรกก็แอบกังวลว่าเฮ้ยพอมาวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยอย่างช่วงเข้าโค้งอย่างเงี้ยมันจะเบาไปหรือเปล่ากลายเป็นว่าไม่นะเขาคอนฟิกมาได้ดีเลยนะคะก็คือว่าในการทำความเร็วสูงเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยก็หนักขึ้นในระดับที่กำลังดีนะคะทำให้เราเนี่ยควบคุมรถได้ดีได้ง่ายไม่เบาไปไม่หนักไปตรงจุดที่เรากำลังขับผ่านตอนนี้นะครับมันจะมีพวกควันไฟไหม้อยู่นะครับก็คิดว่ากลิ่นข้างนอกน่าจะเข้ามาในห้องโดยสารแน่ๆปรากฏว่าตอนเนี้ยแทบจะไม่มีกลิ่นควันเข้ามาเลยนะครับก็คันนี้นอกจากจะกรองอากาศแล้วเนี่ยก็ยังกรองกลิ่นที่เข้ามาในห้องโดยสารอีกนะครับมาดูค่า PM 2.5 ตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ15แล้วก็ค่าคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่787ซึ่งที่เราเปิดตรงนี้นะครับให้เอาอากาศภายนอกเข้ามาเพื่อที่จะได้ลดค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเราขับรถทางไกลมันจะได้ไม่ง่วงนอนหรืออ่อนเพลียนะครับเดี๋ยวเชงลองมานั่งที่เบาะด้านหลังกันบ้างนะคะความรู้สึกแรกก็รู้สึกว่าเบาะเขาก็ค่อนข้างตั้งขึ้นมาพอสมควรแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับตั้งฉากแบบนั่งไม่สบายนะจริงๆแล้วสัมผัสแรกก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ไม่แย่เลยแล้วก็องศาตรงนี้ก็กำลังดีคือตัวส่วนที่รองตรงสะโพกตรงก้นเนี่ยมันไม่ย้อยลงไปเยอะนะถ้าย้อยเยอะมันจะรู้สึกว่าปวดหลังได้ง่ายแต่อันเนี้ยไม่เป็นนะคะสัมผัสแรกรู้สึกว่าไม่แย่เลยนะแล้วก็ที่ headrest นะคะหรือว่ารองศีรษะเนี่ยก็ดันศีรษะแค่เล็กน้อยเดี๋ยวเชงจะนั่งเบาะหลังนะคะประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาบอกความรู้สึกอีกทีนึง
ตอนนี้เชนก็ได้ลองนั่งที่เบาะหลังประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะกับการเดินทางประมาณ150 กิโลเมตรตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ายังไม่ปวดเมื่อยที่หลังนะคะคิดว่าองศาของเบาะที่เขาทำมาระหว่างตัวเบาะกับตัวที่รองนั่งเนี่ยถือว่ากำลังโอเคตัวส่วนที่รองรับบริเวณก้นเนี่ยมันไม่ย้อยลงไปมันทำให้ไม่รู้สึกปวดหลังก็คิดว่าเป็นองศาที่ดีแล้วก็จริงๆคิดว่าเบาะอาจจะเอ็นกว่านี้ได้อีกนิดนึงถ้าได้ก็จะดีนะคะแต่องศาที่ให้มาก็ไม่แย่นะที่ลองนั่งไปเนี่ยก็ทั้งนั่งทั้งนอนเลยจะมีติดนิดนึงคือตอนนอนเนี่ยเนื่องจากหลังคาเป็น Panoramic Glass Roof นะคะแล้วก็คันนี้น่าจะเป็นเดิมๆแบบที่โรงงานให้มาเลยอะช่วงแบบบ่ายเนี่ยที่พระอาทิตย์เนี่ยอยู่แบบเหนือหัวเลยเนี่ยพอจะหลับเนี่ยมันก็จะมีฟีลแบบว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมันส่องลงมาเข้าตานะเพราะว่าเรานั่งด้านหลังอะแล้วกระจกมันก็อยู่ข้างหน้าเราเลยอะดังนั้นแสงมันเลยเข้าตามันก็จะรู้สึกแบบรำคาญนิดนึงอะนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะคะแล้วก็มีความกังวลในจุดนี้เพราะว่าจะมีผู้โดยสารนั่งด้านหลังช่วงกลางวันบ่อยๆเนี่ยก็ทำได้ทั้งติดฟิล์มเพิ่มนะคะที่หลังคาหรือซื้ออุปกรณ์เสริมที่มาปิดตัวglass roof เนี่ยให้เป็นผนังให้เป็นเพดานทึบก็ได้นะคะตอนที่นอนเนี่ยก็จะมีจังหวะแบบเช็คเป็นพวกนอนแล้วคออ่อนคอพับง่ายนะมันก็เลยจะบ้วยคอนิดหน่อยนะเพราะว่าแบบเดี๋ยวคอก็ไปทางนั้นทีไปทางนี้ทีตัว headrest เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาให้โค้งเข้ามาที่จะทำให้คอเราแบบไม่ไปไกลนะคะแต่โดยรวม headrest คันนี้เชงก็ยังชอบอยู่นะคะเพราะว่า position ที่เขาวางมากับสรีระของเชงเนี่ยเขาทำแบบนี้มาแล้วนั่งแล้วมันไม่ได้รู้สึกมึนแล้วก็ไม่ได้ดันศีรษะไปข้างหน้าจนเกินไปอันนี้ก็ยังรู้สึกว่าเป็นการนั่งเบาะหลังที่ยังรู้สึกว่าสบายอยู่ส่วนตำแหน่งของเจ้าที่วางมือแล้วก็ที่วางแก้วนะคะสำหรับเชงเนี่ยก็เมื่อเทียบกับคันอื่นคิดว่าคันนี้อยู่ในระดับที่สูงกำลังโอเคนะอาจจะต่ำกว่านี้ได้อีกนิดนึงแต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าไม่เลวเลยไม่แย่เลยแล้วก็เมื่อพับปิดเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้มีเห็นเลยแบบหนุนขึ้นมานิดนึงโดยรวมก็การนั่งเบาะหลังรู้สึกว่าโอเคอยู่ค่ะคันนี้ถ้าใครสนใจซื้อนะคะแล้วก็มักจะมีผู้โดยสารด้านหลังเป็นประจำฉันก็แนะนำว่าอยากจะให้ชวนกันมาลองนั่งดูนะคะแล้วก็ทดลองขับด้วยในส่วนของแอร์คันนี้นะครับถ้าหากคนขับเนี่ยเปิดประตูแล้วลงจากรถตัวแอร์จะตัดการทำงานไปนะครับสังเกตที่ตัวเลขอุณหภูมิตรงนี้จะกลายเป็นสีเทาแล้วก็จะไม่มีลมแอร์ออกมานะครับถ้าหากยังมีคนนั่งอยู่ในรถแล้วต้องการจะเปิดแอร์ให้เรากดที่ปุ่มโฮมนะครับพอเรากดเนี่ยตัวเลขอุณหภูมิจะเป็นสีขาวติดขึ้นมานะครับแอร์ก็จะกลับมาทำงานตัวนี้มันจะทำงานไปได้อีก30 นาทีนะครับถ้าคนขับยังไม่กลับขึ้นมาเราก็ต้องกดปุ่มโฮมเพื่อให้มันกลับมาทำงานอีกครั้งนะครับแล้วก็ถ้าหากจะล็อกรถแต่ว่าจะเปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับเราจะต้องสั่งการผ่านแอปให้ตัวแอร์ทำงานนะครับซึ่งมันจะทำงานได้อยู่ประมาณ 15-30 นาทีเราจะต้องคอยกดผ่านแอปตลอดเพื่อให้แอร์กลับมาทำงานใหม่นะครับสำหรับเบาะไฟฟ้านะครับที่คันนี้สามารถเมมโมรี่ไว้ได้2ตำแหน่งเวลาที่เราจะเมมโมรี่ก็กดปุ่ม M แล้วก็เลือกเบอร์ทีนี้เวลาเราจะเลือกไปยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับถ้าเรานั่งอยู่บนรถเราจะต้องกดเบอร์2ค้างไว้จนเลื่อนไปถึงตำแหน่งที่เราเมมไว้นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้นั่งอยู่บนรถแล้วเรากดตัวเบาะมันก็จะเลื่อนไปยังตำแหน่งที่เราเมมโมรี่ไว้เลยนะครับไม่ต้องกดปุ่มค้างไว้เดี๋ยวลองกดกลับไปเบอร์1ให้ดูนะครับสำหรับจุดต่ำสุดของรถคันนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณพลาสติกด้านหน้านี้ตรงนี้ประมาณ 15-16 เซนนะครับแล้วก็ด้านข้างนี่จะอยู่ประมาณ19 เซนนะครับลองดูตรงใต้ท้องที่เป็นแบตเตอรี่เนี่ยก็
ก็จะอยู่ประมาณ 18-19 เซนแล้วก็ที่ด้านท้ายนี้นะครับ จุดนี้ประมาณ30เซนครับในส่วนของ USB คันนี้ให้เป็น USB-C มาทั้งหมด4พอร์ตนะครับอยู่ที่ด้านหน้า2พอร์ตแล้วก็ด้านหลัง2พอร์ตเท่าที่ลองเช็คดูแล้วคันนี้ยังไม่รองรับฟาสต์ชาร์จนะครับจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดไม่เกิน2แอมป์ที่แรงดันไฟ5โวลต์ถัดมาในส่วนของไวเลสชาร์จสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่10วัตต์รองรับการชาร์จไวเลสชาร์จของ iPhone ที่ 7.5 วัตต์แล้วก็ Samsung ที่10วัตต์นะครับสรุปการใช้งาน Volvo C40 Recharge Single Motor คันนี้นะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้ประทับใจเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชาร์จที่ชาร์จได้แรงแล้วก็การใช้พลังงานที่ถ้าเราขับไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ทำได้ดีนะครับในคันนี้เพราะว่าที่เคยใช้ Volvo มาก่อนจะเป็นตัว XC40 แล้วก็เป็น Twin Motor นะครับตัวนั้นมันค่อนข้างใช้พลังงานสูงนะระดับ20กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรขึ้นไปพอมาเป็นคันนี้แล้วก็เหลือมอเตอร์เดียวนะครับก็ทำให้มันประหยัดไฟลงได้เยอะเลยนะแล้วก็พวกเรื่องช่วงล่างนะครับเรื่องช่วงล่างเรื่องพวงมาลัยเนี่ยขับออกต่างจังหวัดนี้ทำได้โอเคดีเลยนะครับช่วงล่างค่อนข้างกระชับคือมันไม่นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่กระด้างนะครับใช่ค่ะก็นั่งมาด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่าการขับขี่เนี่ยสมูทดีนะคะไม่ได้นุ่มย้วยแล้วก็ไม่กระด้างเรื่องอัตราเร่งนี้ก็หายห่วงนะครับระดับ0 ถึง 100ใน 7.3 วินาทีเนี่ยมันก็ถือว่าเร็วมากแล้วอะแต่ถ้าเราอาจจะไปเทียบกับรถไฟฟ้าด้วยกันที่มันกำลังสูงๆหน่อยมันตัวเลขมันอาจจะทำให้ดูเหมือนช้านะครับแต่ว่า7วินี่แรงมากนะครับเร่งแซงต่างๆได้หายห่วงแล้วก็พวกระบบที่เป็น Pilot Assist นะครับที่ช่วยเราขับแล้วก็ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยรักษาความเร็วระหว่างคันของเราแล้วก็คันหน้าก็ทำได้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับอาจจะมีไม่ค่อยสมูทในบางช่วงที่เป็นโค้งแล้วเราใช้ความเร็วสูงนะครับแต่ถ้าเป็นทางตรงๆทั่วไปแล้วก็ไม่ได้โค้งมากนะเราสามารถใช้ความเร็ว100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ถือว่าโอเคอยู่นะครับใช่ค่ะจากที่ขับมาเองก็รู้สึกว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ขับสนุกนะคะจริงๆส่วนตัวชอบฟีลการขับตั้งแต่ตอนขับ XC40 แล้วก็พอมาขับ C40 ตัว Single Motor เองเนี่ยก็รู้สึกว่าชอบเลยคือขับแล้วสมูทดีนะคะแล้วก็พอเป็นรถไฟฟ้าเนาะบางทีเหยียบเพลินๆนี่แบบโอ้ไปเร็วมากตัวเลขไปแล้ว128 130นะคะกันนี้ก็ต้องคอยดูตัวหน้าจอดีๆใช่เพราะว่ารถเขาค่อนข้างนิ่งนะเราดูอยู่เฮ้ยเกินอีกแล้วเกิน120คือพอเราขับรีวิวนะก็จะทำให้มันใกล้เคียงกับทุกๆคันที่เราขับมันก็จะอยู่ไม่เกิน120นะครับความเร็วที่ใช้ซะส่วนใหญ่ใช่ค่ะก็ช่วงที่ขับขึ้นลงตรงดอยขุนตาลเนี่ยการเข้าโค้งต่างๆก็รู้สึกว่ามั่นใจนะคะเขาคอนฟิกน้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยมาได้ดีเลยคือในความเร็วที่ค่อนข้างสูงเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่หนักขึ้นแล้วก็กำลังดีเลยทำให้ควบคุมได้ง่ายแล้วก็มีความมั่นใจโหมด One Pedal ก็ทำดีนะคันนี้แล้วก็ดีที่มีให้เลือกแบบออโต้ด้วยนะคะที่ส่วนรถช่วยตัดสินใจว่าจะใช้ One Pedal หรือว่าจะปล่อยให้รถเนี่ยไหลไปอันนี้การใช้งานจริงเนี่ยสมูทดีเลยใช่ครับแล้วก็ขอพูดถึงเรื่องแอร์หน่อยนะครับเพราะว่าคลิปหลังๆจะเห็นว่าเราเอาเครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์มาด้วยนะครับแล้วก็เพราะว่าการรีวิวของเรามันขับทางไกลมากนะมันก็จะมีอ่อนเพลียง่วงนอนก็เลยเอาไอ้เครื่องเนี้ยมาวัดดูค่านะครับแล้วก็คันเนี้ยเรากดเปิดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมขับตั้งไกลมันแทบจะไม่มีกลิ่นจากภายนอกเข้ามาเลยนะครับบางคันที่เราขับขับไปอาจจะต้องปิดเพราะว่ากลิ่นข้างนอกมันเข้ามาแรงแต่คันเนี้ยขับตั้งแต่กรุงเทพแบบเปิดรับอากาศมายาวๆเลยนะครับในตัวแอร์ที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันแอร์หมุนวนในห้องโดยสารหรือว่ารับอากาศภายนอกเข้ามาด้วยคือคันนี้นอกจากจะกรองพวก PM 2.5 แล้วยังกรองกลิ่นจากภายนอกให้ได้ดีอีกนะครับมีช่วงที่ขับผ่านบริเวณที่ไฟไหม้แล้วควันเยอะๆเนี่ยกลิ่นคือเข้ามาน้อยมากคือบางคันขนาดเราเปิดให้แอร์มันหมุนเวียนภายในห้องโดยสารกลิ่นยังเข้ามามากกว่าเลยนะครับจุดนี้ทำมาดีจริงนะจริงถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลยนะคะก็
เป็นอีกคันหนึ่งเลยนะที่รู้สึกว่าดีไซน์มาเพื่อประสบการณ์การใช้งานของทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารภายในรถเนี่ยให้ได้รับความสะดวกสบายแล้วก็ใช้งานได้ดีนะคะก็อย่างที่ก๊อฟบอกเนี่ยนอกจากกรอง PM แล้วก็ยังกรองเรื่องของก๊าซที่เป็นมลพิษต่างๆให้ดูค่าเป็นตัวเลขชัดๆเลยนะแล้วก็โหมดการขับขี่ที่ไม่ซับซ้อนทุกคนเข้าใจได้ง่ายหรืออย่างเบาะเนี่ยก็สามารถปรับตำแหน่งโพซิชันให้เข้าไปใกล้พวงมาลัยได้มากๆเลยนะคะก็อันนี้ก็คือรองรับถึงคนที่ตัวเล็กด้วยตัวเล็กกว่าเชงเนี่ยก็น่าจะสามารถขับคันนี้เนี่ยได้โดยที่ยังมองเห็นทัศนวิสัยเนี่ยได้ดีด้วยนะคะใช่เพราะว่าเท่าที่ผมกับเชงสลับกันนั่งแล้วก็ขับนะเบาะทำได้ดีนะคือนั่งขับทางไกลเนี่ยอาการเมื่อยล้านี้ถือว่าน้อยนะไม่แทบจะไม่ปวดหลังเลยผมลองนั่งดูทั้ง2ด้านแล้วใช่แล้วเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็ปรับตัวดันหลังได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ดีมากเลยนะเสียดายแค่นิดเดียวก็คือไม่มีลมเย็นที่เบาะนะคะใช่ใช่ในเมืองร้อนถ้าคันไหนมีลมเย็นที่เบาะมาด้วยนี่ยิ่งแบบดีเลยนะครับใช่แต่ก็ทดแทนได้ด้วยการออกแบบดีไซน์ช่องแอร์นะคะที่เป็นแนวตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขึ้นรถมาร้อนๆเราอยากให้แอร์โดนทั้งหน้าทั้งตัวเนี่ยตัวช่องแอร์ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆนะคะสามารถที่จะปรับให้มันอยู่ในโพซิชันที่กำลังดีเนี่ยได้ง่ายแล้วก็เย็นฉ่ำดีแล้วก็หน้าจออินเทอร์เฟซของคันนี้เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เชงชอบมากๆนะคะคือ UI Design หรือ User Interface Design เนี่ยทำให้เข้าใจง่ายมากนะคะแทบจะแบบไม่ต้องเรียนรู้การใช้งานเลยคือเข้ามาปุ๊บรู้เลยว่าต้องกดที่อะไรยังไงนะคะอย่างต้องการกดฟังเพลงเนี่ยกดแค่แบบ2ทีจบเข้าถึงจุดการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วอันนี้ก็ง่ายมากนะคะหรือการเซตติ้งของรถเองเนี่ยก็รวมอยู่ในที่เดียวไม่ซับซ้อนแล้วก็แผนที่ Google ที่มากับรถใช้งานได้ดีมากๆนะครับคำนวณให้เลยว่าจุดที่เรานำทางไปถึงปลายทางแบตจะเหลือเท่าไหร่ก็ทำให้เราวางแผนได้ง่ายขึ้นคือถ้าแบตมันไม่พอตัว Google Map มันก็หาสถานีชาร์จมาแนะนำเราเลยนะว่าจะชาร์จตรงตำแหน่งไหนดีคือดีมากๆเลยครับใน Volvo เนี่ยใช่ก็การเชื่อมต่อกับ Google ของคันนี้ที่เขาบอกมาคือทำมาได้ดีนะคะแล้วก็สร้าง seamless experience ที่ดีมากแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่ชอบมากๆในคันนี้คือไฟหน้าพิกเซลไลท์ครับอลังการมากจริงๆในคันนี้คือเมื่อวานเราขับอยู่มันแค่ประมาณสัก6 โมงเย็นเอาละเปิดขึ้นมาเฮ้ยอะไรปกติเราขับถ้ามันยังไม่มืดนะจะไม่เห็นพวกไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยมันทำงานขึ้นมาแต่มันแค่แบบอาจจะ6 โมงครึ่งนะโพเพลย์อยู่โอ้โหมาแล้วครับไฟสูงเปิดขึ้นมาโอ้โหสุดยอดมากพอกลางคืนนะครับพอเข้าช่วงมืดโชว์ความอลังการของไฟหน้าได้สุดยอดจริงๆคือคันนี้รถก็คือตัว C40 Recharge นี้ราคา2 ล้านนะครับปกติไฟที่มันเทคโนโลยีสูงขนาดนี้นะมันจะอยู่ในรถราคาแบบ 4-5 ล้านขึ้นไปนะเท่าที่เราเคยใช้ใช่แต่นี่แบบโอ้โห2 ล้านได้ไฟขนาดนี้มา2,90,000 บาทอลังการมากนะแล้วก็ใช้งานได้ดีมากขับกลางคืนนี่เหมือนดูไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์เลยนะใช่ใครที่ใช้รถเพื่อเดินทางต่างจังหวัดไกลๆบ่อยๆนะเหมาะเลยนะครับคือไฟหน้าพอมันสว่างดีทำให้เราขับได้ปลอดภัยขึ้นนะครับก็น่าจะตามสโลแกนของเขานะ Volvo for life ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo และสำหรับเครื่องเสียงของคันนี้นะคะตัวซิงเกิลมอเตอร์เขาก็ให้เครื่องเสียงของ Harman Kardon มาเลยนะโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะคะแล้วก็ในการคอนฟิกตัวเครื่องเสียงเนี่ยเขาจะให้เราคอนฟิกเนี่ยเฉพาะเสียงสูงเบสแล้วก็ซับนะคะสำหรับเสียงกลางเนี่ยไม่ให้เราปรับนะแต่ว่าหลังจากที่เราลองฟังเพลงที่มีเสียงนักร้องด้วยเนี่ยเจ้าคันนี้เนี่ยเขาจะคอนฟิกให้เสียงนักร้องมีความเด่นให้เรามาเลยแล้วก็ส่วนตัวเชงเป็นคนชอบฟังเพลงที่มีเบสค่อนข้างเยอะนะคะก็รู้สึกว่าเบสคันนี้ค่อนข้างกระชับนะคะไม่ย้วยส่วนตัวก็รู้สึกว่าเบสเนี่ยแรงกว่านี้ได้อีกนิดนึงแล้วก็ยังลิงเกอร์กว่านี้ได้อีกนิดนึงนะคะก็จะยังคงความกระชับอยู่แล้วก็เสียงยังดีอยู่แต่ที่ให้มาก็ไม่แย่นะอย่างไรก็ตามความชอบของเครื่องเสียงของแต่ละคนนะคะมันก็จะไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้มาลองเองด้วยค่ะแล้วก็เนื่องจากคันนี้เป็นรถทรงคูเป้นะครับกระจกด้านหลังเขาเนี่ยมันจะลาดลงนะครับคือผมรู้สึกว่าเวลาที่เรามองผ่านกระจกหลังนะมุมมันเตี้ยไปหน่อยเวลาที่เราขับอยู่บนถนนนะครับคือเราจะเห็นรถคันหลังได้ก็ต่อเมื่อรถเข้ามาใกล้ๆเราละเพราะว่าไอ้มุมพลาสติกด้านบนเนี่ยบริเวณนี้มันบังนะครับ
ก็มีจุดเนี้ยจุดหนึ่งที่ใช่ ไม่ถ้าใครเพิ่งมาใช้คันนี้อาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะมันมองไปแล้วมันไม่เห็นไปไกลๆนะครับปกติเราจะมองแล้วก็เห็นยาวไปเลย อันเนี้ยมุมมันโดนบังไว้ที่พลาสติกชิ้นนี้นะครับอาจจะต้องมองด้วยกระจกมองข้างเสริมด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นบางทีรถเขาต้องเข้ามาใกล้เราแล้วจริงๆเราถึงจะมองเห็นรถที่มาข้างหลังเราแต่หลังจากที่ใช้งานไปแล้วอะค่ะก็มองกระจกข้างซ้ายขวาด้วยประกอบอะเชงว่าอันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะหลังจากที่เราเริ่มคุ้นชินแล้วโดยรวมแล้วนะคะตัว Volvo C40 Recharge Single Motor เนี่ยก็เป็นหนึ่งในรถที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจนะคะกับค่าตัว 2,90,000 บาทและก็ Total Package ที่ให้มาแบบนี้นะคะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะไปบุ๊ก Test Drive นะคะเพื่อทดลองการขับขี่แล้วก็อยากให้ชวนผู้โดยสารที่มานั่งด้วยกันเนี่ยมาลองนั่งมาลองสัมผัสประสบการณ์จริงด้วยกันนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะถ้าใครยังไม่กดติดตามช่อง CG Go ฝากกดเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ค่ะขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ